กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยครับวันนี้เรากำลังอยู่ในรายการเดอะที่เราจะเล่าจะทำอะไรนะลืมว่ะคุณกำลังรับชมอยู่ในรายการเดอะจิ๊กซอว์ชาแนลโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในก็แบบว่าไม่ได้อยู่ในอะไรหรอกวันนี้ก็จะมากินเราจะไปเปรียบเทียบกันว่าระหว่างแบบว่ามาม่าโอริอ่านชื่อมันไม่เป็นอ่ะนี่นะมาม่าอันนี้เป็นแบบสูตรน้ำมาม่าโอเคสูตรน้ำแล้วก็อันนี้เป็นที่หายากมากๆนั่นก็คือมาม่าโอเคเราจะมาว่าอันไหนอร่อยกว่ากันคิดว่าคงไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่อันนี้น่าจะเผ็ดมากกว่าอะไรนะอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็ใช้กล้องถ่ายเนี่ยลบวันที่ออกไปแล้วนะโอเคเราไปดูเลยต้มมาม่าก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะทำแบบมายากลนะทุกคนแต่ว่าถ้าเราตบมือปุ๊บแปลว่าเราก็จะต้มมาม่ามันเลยนะ3 2 1ไอ้ที่มันก็มาผมบอกต้องถ้วยเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวกินละเดี๋ยวไปดูภาพจากนี้กันเลยดีกว่าโอเคนะคะก็อยากจะบอกอีกครั้งว่าไฟล์มันเสียอีกแล้วนะคะก็เลยแบบว่าจะมาบอกรสชาติในนี้แทนละกันก็เลยจะบอกว่าแบบน้ำนะคะชนะนะคะแต่ไปดูตอนกินแบบแห้งนะคะที่บอกให้แบบน้ำชนะเพราะว่ามันรสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะโอเคค่ะเราจะมาใช้ทำไมมันเผ็ดจังวะทำไมมีแต่คนบอกว่าเผ็ดไปโอเคทำไมหนูกินแล้วหนูรู้สึกแบบว่ามันเผ็ดมากเผ็ดจริงๆน่าอร่อยใช้ได้โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนี่ใครอยากได้เสื้อตัวนี้มาหลบไปใครอยากได้เสื้อแบบเนี้ยหันหลังให้ดูก็สั่งซื้อกันได้ที่เพจเดอะจิ๊กซอว์ชาแนลอย่าลืมไปกดถูกใจกันได้เพราะว่าในนั้นอาจจะมีกิจกรรมให้คุณเล่นด้วยนะจ๊ะลืมไปกดติดตามด้วยนะโอเคในนั้นก็จะมีกิจกรรมให้คุณเล่นไม่ว่าจะเป็นให้คุณร่วมสนุกในคลิปอย่างเงี้ยนะใครที่ไปงานจับมือวันที่2 มิถุนายนนี้เจอกันวันเสาร์นี้นะจ๊ะอาจจะตัดคลิปเสร็จวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ไม่รู้บายบาย